สวัสดีครับผมนายกิติคุณทาเรือสาขาก่อสร้างโยธาวิทยาลัยเทคนิคเอกอุดมน้ำโขงหลั่งไหลมองบั้งไฟพญานาคผู้สาวตีจากเขาลืมหนุ่มเมืองน้องคายออกพรรษาปีนี้พอมีเจ้าอยู่เคียงกายผู้คนเที่ยวงานมากมายอายเที่ยวได้บ่มีน้ำกลางลำโขงเห็นแสงไฟขึ้นลอยล่องเสียงคนมองดังก้องปรบมือสนั่นมองดูผู้บ่าวผู้สาวเขาเดินเคียงคู่กันแต่ว่าเฮานั้นนั่งเศร้าเหงาใจคนเดียวเดี๋ยวมองน้ำลำคงไหลลังเดี๋ยวมองน้ำลำคงไหลลังเสียงหูฟังคือดังเสียงพี่น้องนางเอื่นสันติชัยมองบังไฟพญานาคลอยขึ้นฟ้าเหมือนเธอบอกว่าจะไม่มาอีกแล้วเนาะหนุ่มเมืองหนองคายก้มหน้านั่งน้ำตาคลอได้แต่รอพอเห็นหน้าทำกลางโค้งแม่ลำโขงเจ้า